อยู่มานานหลังจากนั้นภรรยาของยูดาผู้เป็นบุตรีของชูวาก็ตายเมื่อยูดาคลายความเศร้าจึงขึ้นไปหาคนตัดขนแกะของเขาที่บ้านทิมนากับเพื่อนชื่อฮีราเป็นคนอดุมลามมีคนมาบอกทามาว่านี่แน่พ่อสามีของเจ้าขึ้นไปบ้านทิมนาจะตัดขนแกะนางจึงผลัดเสื้อสำหรับหญิงม่ายออกเอาผ้าคลุมหน้าแล้วก็ห่มตัวเองแล้วนั่งอยู่ที่ทางเข้าบ้านเอนาอิมริมทางที่จะไปบ้านทิมนาเพราะนางเห็นว่าเชลาโตขึ้นแล้วแต่นางยังไม่ได้ถูกยกให้เป็นภรรยาของเขาเมื่อยูดาเห็นนางก็คิดว่าเป็นหญิงโสเภณีเพราะนางได้เอาผ้าคลุมหน้าไว้ยูดาจึงเข้าไปพูดกับหญิงริมทางนั้นว่ามาเถอะให้เราเข้านอนด้วยเพราะไม่ทราบว่านางเป็นบุตรสะใภ้ของเขานางจึงว่าท่านจะให้อะไรสำหรับการที่จะเข้าหาฉันยูดาตอบว่าเราจะส่งลูกแพะจากฝูงมาให้เจ้าตัวหนึ่งนางก็ถามว่าท่านจะให้ของมัดจำไว้ก่อนจนกว่าจะส่งลูกแพะนั้นมาได้ไหมยูดาถามว่าเจ้าจะเอาอะไรเป็นของมัดจำนางจึงตอบว่าจะขอแหวนตรากับเชือกแล้วก็ไม้เท้าที่มือท่านด้วยยูดาก็ให้และก็เข้าหานางนางก็ตั้งครรภ์กับเขานางจึงลุกขึ้นไปและก็เอาผ้าคลุมหน้าออกใส่เสื้อผ้าสำหรับหญิงม่ายอีกฝ่ายยูดาฝากลูกแพะมากับเพื่อนคนอดุลรามเพื่อให้เอาของมัดจำจากมือหญิงนั้นแต่เขาหานางไม่พบเขาจึงถามคนที่อยู่ที่นั่นว่าหญิงโสเภณีที่อยู่เอนาอิมริมทางนี้ไปไหนพวกเขาตอบว่าไม่มีหญิงโสเภณีที่นี่เพื่อนก็กลับไปบอกยูดาว่าฉันหาไม่พบทั้งชาวตำบล นั้นก็บอกก็ว่าที่นี่ไม่มีหญิงโสเภณียูดาจึงว่าให้หญิงนั้นเก็บของนั้นไว้มิฉะนั้นคนจะหัวเราะเยาะเราฉันฝากลูกแพะตัวนี้ไปให้แต่ท่านก็หาหญิงนั้นไม่พบอยู่มาอีก3เดือนมีคนมาบอกยูดาว่าทามาบุตรสะใภ้ของท่านล่วงประเวณียิ่งกว่านั้นอีกนางมีครรภ์เพราะการล่วงประเวณีแล้วยูดาจึงสั่งว่าพานางออกมานี่เผานางเสียเมื่อนางถูกนำตัวออกมานางก็ส่งคนไปหาพ่อสามีบอกว่าข้าพเจ้ามีครรภ์กับคนที่เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้และนางว่าขอท่านพิจารณาดูแหวนตราเชือกและก็ไม้เท้าเหล่านี้ว่าเป็นของใครยูดาจำได้จึงว่าหญิงคนนี้ชอบทำยิ่งกว่าเราเพราะว่าเราไม่ได้ยกนางให้แก่เชลาบุตรของเราฝ่ายยูดาก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับนางต่อไปอีกอยู่มาเมื่อถึงกำหนดคลอดบุตรก็มีลูกแฝดอยู่ในครรภ์ขนาดจะคลอดนั้นบุตรคนหนึ่งยื่นมือออกมาก่อนนางพดุงครรภ์จึงเอาได้แดงผูกไว้ที่มือแล้วกล่าวว่าคนนี้คลอดก่อนเมื่อบุตรนั้นหดมือเข้าไปนี่แน่น้องอีกคนหนึ่งก็คลอดออกมาก่อนนางพดุงครรภ์จึงร้องว่าอะไรกันแหวกออกมาได้จริงๆจึงให้ชื่อบุตรนั้นว่าเปเรสภายหลังบุตรที่มีได้แดงผูกมือนั้นก็คลอดจึงให้ชื่อว่าเสลา